1 2มันไม่เล่นบิ๊กถ่ายแล้วสวยวะให้บิ๊กถ่ายดีกว่ามั้ยทำไมบิ๊กถ่ายแล้วสวยวะยังไงวะตื่นเต้นไหมเต้นเมื่อกี้อยู่ข้างบนนี่มองลงถึงเห็นอุโมงค์กำลังจะเข้าอุโมงค์ละ อาจจะป้าพร้อมไหมเข้าอุโมงค์ชอบรถไฟโก้เต้นหรือเปล่านะเดินไปเลย แบตเตอรี่ต่ำเลย ค่อยๆเดินให้เดินเองค่อยๆเดินนะช้าๆจ้าขออภัยในความไม่สะดวกเราของงดเปิดใช้ทางเลื่อนเพื่อความปลอดภัยในการถ่ายภาพแต่มันมองไม่เห็นฟ้าจับดีๆนะ เขาให้ดูประกาศอ่ะยังไงป้าสิป้าอ๋ออันนี้ปลาตื้นโอ้ยตัวใหญ่มาก มาอะไรวะ ปลาเก่าปะรู้จักแต่ปลาเก่าเพราะว่ากินอันนี้ถ่ายได้ไหมเดี๋ยวถ่ายให้ป้าไม่ได้ความรู้อะไรกันทั้งหมดนะเดี๋ยวป้ามาดึงจังหวะมายืนตรงกลางดิป้ายืนซ้ายขวาดิไม่ต้อง